ความหมายคำศัพท์ที่ควรทราบ ธุรกรรม หมายถึง การกระทำการใดๆ เกี่ยวกับกิจกรรมทางแพ่งและพาณิชย์ อิเล็กทรอนิกส์ หมายถึง การประยุกต์ใช้วิธีการทางอิเล็กตรอน ไฟฟ้า และหมายถึงการประยุกต์ใช้วิธีการทางแสง วิธีการทางแม่เหล็ก ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หมายถึง ธุรกรรมที่กระทำขึ้นโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือบางส่วน ข้อความ หมายถึง ข้อเท็จจริงที่ปรากฏทั้งในรูปของตัวอักษร ตัวเลข เสียง ภาพ ที่สามารถสื่อความหมายได้โดยสิ่งนั้นเอง หรือโดยผ่านวิธีการใดๆ ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ หมายถึง ข้อความที่ได้สร้าง ส่งรับ เก็บรักษา หรือประมวลผลลัพธ์ ทางอิเล็กทรอนิกส์ โทรเลข โทรพิมพ์ โทรสาร ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ หมายถึง อักษร อักขระ ตัวเลข เสียงหรือสัญลักษณ์ ระบบข้อมูล หมายถึง กระบวนการประมวลผลด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับเก็บรักษา หรือประมวลผลข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ การแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ หมายถึง การส่งหรือรับข้อความด้วยสี อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์โดยใช้มาตรฐานที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ผู้ส่งข้อมูล หมายถึง บุคคลที่ส่งหรือสร้างข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ก่อนที่จะมีการเก็บรักษาข้อมูล เพื่อส่งไปตามวิธีการที่ผู้นั้นกำหนด ผู้รับข้อมูล หมายถึง บุคคลที่ผู้ส่งข้อมูลประสงค์จะส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้ บุคคลที่เป็นสื่อกลาง หมายถึง บุคคลที่ทำหน้าที่รับ ส่ง หรือเก็บรักษาข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ใบรับรอง หมายถึง ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือบันทึกอื่นใด ที่ยืนยันความเชื่อมโยงระหว่างเจ้าของ ผู้กรณีที่เกี่ยวข้อง หมายถึง ผู้ที่อาจกระทำการใดๆ โดยขึ้นอยู่กับใบรับรอง หรือลายมือชื่อ อิเล็กทรอนิกส์ การพิสูจน์และการยืนยันตัวตน หมายถึง กระบวนการพิสูจน์และยืนยันความถูกต้องของ ตัวบุคคล ระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หมายถึง เครือข่ายทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างบุคคลใดๆ หรือหน่วยงานของรัฐเพื่อประโยชน์ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตน